แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านช่องใบไม้กระจายความอบอุ่นเบาๆทั่วหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ร้านน้ำริมทางเจมส์ซีโอหนุ่มนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้สายตาแน่วแน่มองเพื่อนที่นั่งตรงข้ามทั้งคู่กำลังคุยกันอย่างออกรถเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและพลังงานของคนมีความหวังระหว่างนั้นเงาร่างหนึ่งที่คุ้นตาเดินผ่านไปทางถนนด้านหน้าทูดีฟคิ้วของเจมส์ขมวดเล็กน้อยเมื่อเห็นเธอกำลังเดินกับBIมือถือชะล้อเหมือนจะไปตลาดแต่สิ่งที่ทำให้เขาจ้องมองมากที่สุดคือรอยฟกช้ำบนใบหน้าของเธอสายตาเขาแปรเปลี่ยนเป็นมืดมนที่ผ่านมาเธอต้องอดทนกับอะไรมาบ้างทูดีฟไม่รู้เลยว่ามีใครบางคนกำลังมองเธออยู่เธอเดินอย่างเงียบๆข้างเบเมดวงตาเรียบเฉยราวกับชินชาแล้วกับคำพูดเจ็บแสบทั้งหลายเมื่อถึงตลาดเบเมพาเธอเข้าไปในร้านขายเสื้อผ้าชุดสวยๆถูกแขวนเรียงรายเต็มชั้นแต่เบเมหยิบขึ้นมาแค่ชุดเดียวก่อนจะหันมามองทูดีฟด้วยแววตาดูถูกมึงใส่อะไรก็ไม่ดูดีขึ้นหรอกอย่าคิดเยอะไปเลยคนในร้านหัวเราะคิกคักสายตาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นทูดีฟกับมือแน่นแต่ไม่พูดอะไรเธอเคยชินกับเสียงหัวเราะเย้ยหยันแบบนี้แล้วหลังจากซื้อเสื้อผ้าเสร็จทั้งสองแวะเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวริมทางเบเมสั่งก๋วยเตี๋ยว2 ชามแต่เมื่อพนักงานยกมาเสิร์ฟชามของเบเมเต็มไปด้วยเนื้อส่วนของทูดีฟมีเพียงเส้นกับน้ำซุปเธอมองลงไปในชามหัวใจรู้สึกอึดอัดแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเบเมก็ยังไม่ดื่มย้ำให้เธอรู้ว่าเธอไม่มีค่าอะไรในบ้านหลังนั้นหลังจากกินเสร็จทั้งสองเดินออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ทันใดนั้นมือใหญ่แข็งแรงข้างหนึ่งคว้าข้อมือเธอจากด้านหลังทูไดดับเบิลเงยหน้าขึ้นตกตะลึงเมื่อเห็นเจมส์ยืนอยู่ตรงหน้าไปกับฉันเขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นบาเมเบิกตากว้างมองเขาแต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรเจมส์ก็หันไปมองเธอด้วยสายตาเย็นชาเราต้องคุยกันบรรยากาศตึงเครียดขึ้นในทันทีทูดิฟถูกพาออกไปท่ามกลางความงุนงงหัวใจเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลายเธอไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแต่ในช่วงเวลานั้นเธอรู้สึกว่ามีใครสักคนยืนอยู่ข้างเธอจริงๆเช้าวันนั้นผ่านไปด้วยความตึงเครียดเจมส์กลับไปจัดการงานของตัวเองฟังรายงานจากพนักงานและดำเนินการเรื่องโครงการใหม่ๆหลังจากนั้นเขารีบตรงไปยังบ้านของคนรู้จักเก่าหัวหน้าตำรวจประจำหมู่บ้านเจมส์นั่งลงทันทีเขาเข้าเรื่องโดยไม่อ้อมค้อมผมอยากให้คุณช่วยสืบเรื่องของทูไดยับผมมั่นใจว่าเธอกำลังถูกทำร้ายที่บ้านของสามีคุณช่วยไปที่บ้านของบีเอเมกับผมได้ไหมผมต้องการตรวจสอบเรื่องนี้ให้แน่ชัดหัวหน้าตำรวจนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าเมื่อทั้งสองไปถึงบ้านของบีเอเมเธอถามทันทีด้วยน้ำเสียงไม่พอใจพวกคุณมาที่นี่ทำไมเจมส์ก้าวขึ้นไปข้างหน้าสายตาเขาเย็นชาเฉียบคมผมต้องการคุยเรื่องของทูดีฟผมรู้ว่าเธอกำลังถูกทำร้ายและผมจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีกบีเอเมหัวเราะเยาะดวงตาเต็มไปด้วยความดูถูกหล่อนเป็นสะใภ้บ้านนี้ต้องทำงานใช้นี่เป็นเรื่องของครอบครัวไม่เกี่ยวอะไรกับคุณหัวหน้าตำรวจเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจังถ้ามีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่เรื่องในครอบครัวผมต้องขอตรวจสอบทันทีแต่บีเอเมกลับไม่แสดงความหวาดกลัวแม้แต่น้อยเธอเพียงยิ้มมุมปากอย่างท้าทายมีหลักฐานอะไรหรือเปล่าถ้าไม่มีก็อย่ามาสร้างเรื่องที่นี่เจมส์กำหมัดแน่นแต่เขารู้ว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาจะลงมือเขากวาดตามองไปรอบบ้านมองหาวี่แววของทูไดแต่ไม่พบเธอเลยไม่ต้องการเสียเวลาไปมากกว่านี้เจมส์รีบออกจากที่นั่นพร้อมหัวหน้าตำรวจแล้วขับตรงไปยังบ้านของแบ็คคีนชายแก่ที่เคยขายทูไดให้กับบ้านพาวเมื่อพบหน้าแบ็คคีนเจมส์ไม่พูดพล่ำผมต้องการให้คุณช่วยพาทูดีฟออกมาจากบ้านเผาผมพร้อมจ่ายเพื่อไถ่ตัวเธอแบ็คคีนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจก้มหน้าลงช้าๆฉันติดหนี้เด็กคนนั้นมากถ้าช่วยได้ฉันจะช่วยแผนจึงเริ่มต้นขึ้นวันต่อมาเจมส์กลับไปที่บ้านของเบเมคราวนี้เขานำเงินจำนวนมากติดตัวไปด้วยท่ามกลางความตกตะลึงของบีเมและเผาเขาวางปึกเงินลงบนโต๊ะผมต้องการไถ่ตัวทูเดฟกลับไปนี่คือสิ่งที่พวกคุณต้องการใช่ไหมบีเอเมถึงกับอึ้งแต่ในดวงตาของเธอก็มีแววโลภฉายออกมาเจมส์ไม่สนใจปฏิกิริยาของเธอเขารอให้เธอตรวจนับเงินหลังจากตรวจสอบครบถ้วนบีเอเมก็ยอมให้ทูดิฟไปกับเจมส์จากนั้นทั้งสองคนเดินออกจากบ้านมุ่งหน้าไปยังรถเตรียมกลับไปยังกระท่อมหลังเดิมที่ซึ่งความเงียบสงบอาจรอพวกเขาอยู่ข้างหน้า ออกจากบ้านของ BMA และเดินไปที่รถ TUD กอดลูกสุนัขตัวเล็กไว้แน่นในอ้อมแขนดวงตาแดงก่ำด้วยความตื้นตันเธอไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งเธอจะได้หลุดพ้นจากสถานที่ที่จองจำเธอมานานขนาดนี้แบ็คเคียน
ยืนอยู่ใกล้ๆสีหน้าเต็มไปด้วยความสำนึกผิดเขาก้าวเข้ามาหาเธอแล้วเสียงเบาขอโทษหนูด้วยที่ผ่านมาลุงผิดเองหลังจากนั้นเจมส์พาทิวดีฟขึ้นรถและขับพาเธอกลับไปยังกระท่อมเล็กๆที่เคยเป็นบ้านของเธอหลังจากเดินทางมาไกลรถก็หยุดลงตรงหน้ากระท่อมหลังเดิมเจมส์ลงจากรถเปิดประตูให้เธอดวงตาเขาแฝงด้วยความกังวลแม้จะพยายามเก็บสีหน้าให้ดูนิ่งสงบทูไดดีฟก้าวลงจากรถขาเธอสั่นเล็กน้อยทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไปจนเธอแทบไม่รู้สึกว่านี่คือเธอหันไปมองเจมส์พูดเสียงเบาขอบคุณที่ช่วยโทษเจมส์มองเธออยู่นานก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาไม่ต้องขอบคุณผมแค่ทำในสิ่งที่ควรทำทั้งสองเดินไปตามเส้นทางเก่าค่อยๆพูดคุยกันระหว่างทางบนแขนของทูดีฟยังอุ้มเจ้าฮาคิสุนัขตัวน้อยสุดรักของเธอเอาไว้อย่างทนุถนอมทูดีฟเดินช้าๆเข้าไปในกระท่อมทุกย่างก้าวแม้จะหนักหน่วงแต่ในใจเธอกลับรู้สึกโล่งอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเมื่อก้าวเข้ามาเธอเห็นทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมราวกับไม่มีอะไรเปลี่ยนเพียงแค่ฝุ่นบางๆเกาะบนโต๊ะและเก้าอี้บอกให้รู้ว่าที่นี่ไม่ได้มีใครกลับมาเยี่ยมเลยเธอวางเจ้าฮาคิลงมันวิ่งไปรอบๆกระท่อมอย่างร่าเริงก่อนจะนอนขดอยู่ที่มุมเดิมราวกับที่นี่ยังคงเป็นบ้านของมันทันใดนั้นทุกอย่างก่อนตาทูดีฟก็มืดลงร่างของเธอเริ่มโอนเอ็นก่อนจะทรุดทวบลงกับพื้นเจมส์รีบพุ่งเข้าไปรับเธอไว้ในอ้อมแขนตัวเธอเบาราวกับขนนกผอมลงกว่าครั้งสุดท้ายที่เขาเห็นใบหน้าซีดเซียวลมหายใจอ่อนแรงทูดีฟได้ยินผมไหมเขากระซิบเรียกเธอด้วยน้ำเสียงร้อนรนแต่เธอไม่มีแรงพอจะตอบกลับได้เพียงรับรู้ถึงความอบอุ่นจากอ้อมแขนเขาก่อนจะหมดสติไปเจมส์ไม่รอช้ารีบอุ้มเธอขึ้นเตียงวางเธอลงอย่างระมัดระวังเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรเรียกหมอทันทีขอให้รีบมาด่วนที่สุดหลังจากวางสายเขาคลี่ผ้าห่มออกมาห่มให้เธอดวงตาเขาอ่อนโยนลงแต่ในใจยังเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความเป็นห่วงไม่นานนักหมอก็มาถึงเขาตรวจชีพจรอย่างรวดเร็วก่อนจะหันไปพูดกับเจมส์ด้วยน้ำเสียงนิ่งสุขุมเธออ่อนแอมากเกิดจากการใช้แรงงานหนักเกินไปต้องพักผ่อนและได้รับการบำรุงมากกว่านี้หลังจากหมอกลับไปเจมส์รู้ดีว่าสิ่งที่ทูดิฟต้องการที่สุดในตอนนี้คือการพักผ่อนแต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเธอต้องได้รับการบำรุงเขาเดินออกจากกระท่อมขับรถไปยังตลาดเล็กๆใกล้หมู่บ้านเมื่อไปถึงดวงตาของเขากวาดมองไปทั่วแผงขายของเลือกซื้อข้าวเล็กน้อยหมูสับผักสดแล้วเดินไปยังร้านขายไข่หยิบไข่ไก่มาหลายฟองเพื่อไว้ลนบรรเทารอยช้ำให้เธอแม่ค้าในร้านมองเขาด้วยความสงสัยซื้อของเยอะขนาดนี้ทำให้คนป่วยเหรอเจมส์เพียงยิ้มบางๆและพยักหน้าไม่พูดอะไรเพิ่มเติมเมื่อกลับถึงกระท่อมเจมส์เริ่มก่อไฟเพื่อหุงโจ๊เปลวไฟลุกขึ้นส่องเงาร่างสูงใหญ่ของเขาให้สะท้อนบนฝาผนังมือของเขาคล่องแคล่วล้างข้าวตั้งหม้อค่อยๆใส่ทีละส่วนผสมลงไปอย่างระมัดระวังไม่มีใครคาดคิดว่าผู้ชายอย่างเขาจะนั่งคนโจ๊กบนเตาฟืนด้วยความใจเย็นแต่ค่ำคืนนี้เขายอมทำทุกอย่างเพื่อให้ตูดีฟได้กินอะไรอุ่นๆสักมื้อจนกระทั่งดึกที่ยืดดายจึงค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นเธอมองเพดานอยู่สักพักก่อนจะพยายามยันตัวลุกขึ้นความหิวเล่นงานจนรู้สึกเหมือนหัวแต่สิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจยิ่งกว่าคือภาพของเจมส์ที่นั่งอยู่ข้างเตาไฟกำลังต้มโจ๊กอย่างตั้งใจเธอไม่รู้จะพูดอะไรออกไปในตอนนั้นเจมส์สังเกตว่าเธอฟื้นแล้วเขาลุกขึ้นเดินตรงไปที่เตียงเมื่อเห็นว่าเธอนั่งพิงตัวขึ้นได้เขาก็ถอนหายใจอย่างโล่งออกก่อนจะพูดเสียงทุ้มที่แฝงความกังวลและตำหนิอ่อนๆลุกได้แล้วก็กินอะไรสักหน่อยอย่าฝืนอีกเลยดูดีก้มหน้ามือเธอกำผ้าห่มแน่นโดยไม่รู้ตัวเธอไม่เคยมีใครดูแลแบบนี้มาก่อนความรู้สึกนี้ทั้งอบอุ่นและแปลกใหม่เจมส์ไม่รอให้เธอปฏิเสธเขานั่งลงข้างเตียงตักโจ๊กขึ้นมาช้อนหนึ่งเป่าจนหายร้อนแล้วยื่นให้เธอโจ๊กยังร้อนอยู่กินช้าๆนะทูดีมองหน้าเขาสักพักก่อนจะยื่นมือไปรับช้อนโจ๊กมาอย่างว่าง่ายรสชาติอุ่นๆไหลลงลำคอทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายขึ้นอย่างบอกไม่ถูกหลังจากเธอกินเสร็จเจมส์หยิบไข่ต้มที่เตรียมไว้ค่อยๆกลิ้งเบาๆไปตามรอยช้ำบนใบหน้าของเธอทุกสัมผัสของเขานุ่มนวลเสียจนเธอแทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เมื่อเสร็จเขาวางไข่ลงบนโต๊ะและมองเธอด้วยแววตามุ่งมั่นตอนนี้หลับเถอะอย่าคิดอะไรอีกเลยทูดีพยักหน้าเบาๆโดยไม่พูดอะไรก่อนจะดึงผ้าห่มขึ้นคลุมตัวเจมส์ลุกขึ้นเดินออกไปนั่งที่หน้าประตูกระท่อมเขารู้ดีว่าเธอยังมีเรื่องในใจอีกมากแต่คืนนี้อย่างน้อยเธอก็จะได้หลับตาลงในความสงบมากกว่าทุกคืนที่ผ่านมาเช้าตรู่ที่ดีฟขยับตัวเบาๆลืมตาขึ้นหลังจากการหลับยาวทั้งคืนร่างกายเธอรู้สึกเบาสบายขึ้นแม้ยังมีความอ่อนล้าเล็กน้อยเธอมองออกไปนอกประตูและต้องชะงักเมื่อเห็นเจมส์ยังนั่งอยู่ตรงหน้ากระท่อมศีรษะเขาเอนพิงกับผนังหลับไปทั้งที่ยังนั่งอยู่ร่างสูงนั้นดูเหนื่อยล้าราวกับไม่ได้นอนเลยตลอดคืน
ที่ดีมองเขาอยู่นานความรู้สึกหลากหลายถาโถมเข้ามาในใจเธอไม่อยากปลุกเขาจึงค่อยๆย่องกลับเข้าไปในกระท่อมหยิบผ้าห่มผืนเล็กออกมาแล้วเดินกลับมาฉาๆคลี่ผ้าห่มอย่างแผ่วเบาวางลงบนไหล่ของเขาอย่างระมัดระวังแต่ทันทีที่ผ้าสัมผัสตัวเจมส์เขาก็ลืมตาขึ้นเล็กน้อยรู้สึกตัวเขาขยับตัวเล็กน้อยมองหน้าเธอเสียงของเขายังแหบพร่าตื่นแล้วเหรอรู้สึกเป็นยังไงบ้างทูดิฟรีบถอยหลังเล็กน้อยก้มหน้าตอบเบาๆฉันดีขึ้นเยอะแล้วขอบคุณคุณมากเจมส์มองเธออยู่สักพักก่อนจะยิ้มจางๆก็ดีแล้วเขาลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายเล็กน้อยหลังนั่งอยู่ทั้งคืนรอแป๊บหน้าเดี๋ยวฉันอุ่นโจ๊กให้กินดวงตาทูดิฟเบิกกว้างเล็กน้อยเธอไม่คิดว่าเขาจะยังคงใส่ใจเธอถึงเพียงนี้เมื่อเจมส์ยกชามโจ๊กร้อนๆมาให้เนี่ยเธอก็รับไว้เงียบๆอย่าถับยินเนี่ยทีละคำเนี่ยเขานั่งลงข้างๆมองเธอกินอย่างโล่งใจหลังจากกินเสร็จเจมส์เก็บชามแล้วลุกขึ้นวันนี้ฉันมีงานที่ต้องจัดการเธออยู่ที่นี่พักผ่อนนะอย่าทำอะไรหนักที่ดิพยักหน้าแต่ในใจเธอกลับไม่อยากอยู่นิ่งทันทีที่เจมส์ออกจากกระท่อมเธอหยิบมีดและเชือกเดินเข้าป่าไปยังแนวไผ่เธอต้องการตัดไม้ไผ่มาซ่อมกระท่อมให้แข็งแรงกว่านี้พอถึงเที่ยงเจมส์กลับมาแต่ไม่พบเธอเขาขมวดคิ้วกวาดตามองรอบบริเวณแล้วรีบออกตามหาเมื่อไปถึงป่าไผ่เขาก็หยุดกึกเมื่อเห็นเธอกำลังนั่งยองๆอยู่กับพื้นก้มหน้าจัดการกับต้นไผ่เขาเดินเร็วเข้ามาเสียงเข้มขึ้นเธอกำลังทำอะไรอยู่ที่ดิบสะดุ้งเงยหน้าขึ้นพอเห็นเขาก็หน้าเจือนลงฉันแค่อยากซ่อมกระท่อมเจมส์สูดหายใจลึกแล้วเดินไปคว้ามีดจากมือเธอยังไม่หายดีทำไมถึงยังดื้อจะทำงานหนักอีกที่ดิบก้มหน้าไม่รู้จะตอบว่าอย่างไรเธอแค่อยากทำอะไรด้วยตัวเองไม่อยากพึ่งพาใครแต่สายตาเข้มของเขาทำให้เธอไม่กล้าเถียงเขาถอนหายใจเบาๆวางมีดลงแล้วพูดเสียงหนักแน่นถ้าอยากซ่อมกระท่อมงั้นให้ฉันช่วยเขาไม่รอให้เธอปฏิเสธคว้ามัดไผ่ใกล้ๆแล้วเริ่มลงมือทันทีตูดิฟมองเขานิ่งๆความรู้สึกแปลกประหลาดบางอย่างก่อตัวในใจนี่เป็นครั้งแรกที่มีใครสักคนอยู่เคียงข้างเธอโดยไม่ลังเลและพร้อมจะช่วยเหลือเธออย่างไม่หวังสิ่งใดตอบแทนTập 1 Tổng Giám đốc giải quyết vụ án minh oan cho bà mẹ đơn thân bị phạt 3 năm tù 1. Trên con đường mòn bụi bặm giữa vùng quê hẻo lánh, một người phụ nữ lặng lẽ bước đi, ánh mắt chịu nặng nỗi đau không lời. Đó là Diệp, một cái tên tưởng chừng bình dị nhưng lại gắn liền với những cơn sóng ngầm của một số phận. Bị gia đình chồng đuổi ra khỏi nhà, bị buộc tội ăn cắp sổ đất đai quý giá. Cô đứng trước lằn răn của tự do và tù tội. Nhưng trong bóng tối ấy, một tia sáng bất ngờ lóe lên, một người đàn ông giàu có, quyền lực với đôi mắt sắc lạnh nhưng đầy bí ẩn bước vào cuộc đời cô. Trong tập 1 này sẽ cho bạn thấy liệu đó là ánh mắt của hy vọng hay chỉ là một cái bẫy khác đang chờ đợi. Diệp ngồi co ro bên lề đường, đôi tay ôm chặt lấy thân hình gầy gò như cố níu giữ chút hơi ấm còn sót lại giữa cái lạnh cắt da của buổi chiều tà. Gió thổi